大家好สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันค่ะเป็นเกมฝึกการฟังเสียงจากเจ้าของภาษานะคะเราชื่อจะให้เวลา3วิในการคิดคำตอบนะป่ะเริ่มกันเลย我的妹妹在吃西瓜3、2、1我的妹妹在吃西瓜น้องสาวของฉันกำลังกินแตงโม我的妈妈在做饭3、2、1我的妈妈在做饭แม่ของฉันกำลังทำกับข้าว我们在咖啡厅喝咖啡3、2、1我们在咖啡厅喝咖啡พวกเราดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟ我下班了3、2、1我下班了ฉันเลิกงานแล้ว这只猫叫果冻3、2、1这只猫叫果冻แมวตัวนี้ชื่อเยลลี่我喜欢喝珍珠奶茶3、2、1我喜欢喝珍珠奶茶ฉันชอบดื่มชานมไข่มุก我的奶奶喜欢紫色3、2、1我的奶奶喜欢紫色คุณย่าของฉันชอบสีม่วง我太困了3、2、1我太困了ฉันง่วงเหลือเกิน我要减肥3、2、1我要减肥ฉันจะลดความอ้วน妹妹开心的笑3、2、1妹妹开心的笑น้องสาวหัวเราะอย่างมีความสุขได้กี่ข้อคะทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะถูกกี่ข้อคะ10ข้อนะคะ10คะแนนได้กี่คะแนนคะตอบในคอมเมนต์ค่ะเจอกันอีพีหน้าค่ะเจ๊เจี้ยน再见